คณะกรรมาธิการขับเคลื่อนการปฏิรูปประเทศด้านสังคมเรารับผิดชอบหลายด้านตั้งแต่ด้านกิจการเด็กเยาวชนสตรีผู้สูงอายุผู้พิการผู้ด้อยโอกาสแล้วก็เรื่องการจัดการแรงงานและคุ้มครองผู้บริโภคในขณะนี้เรามีทั้งหมด4อนุกรรมาธิการโดยสังเขปอนุกรรมการที่1อนุสร้างเสริมชุมชนให้เข้มแข็งอนุกรรมาธิการที่2คือด้านสังคมผู้สูงวัยระบบเสริมสร้างเตรียมความพร้อมสังคมผู้สูงวัยและผู้ด้อยโอกาสอนุกรรมการที่3เกี่ยวกับเรื่องด้านแรงงานและคุ้มครองผู้บริโภคอนุกรรมการที่4นี้ทำด้านปฏิรูปเกี่ยวกับเชิงประเด็นที่ไม่ต้องแก้ไขกฎหมายไม่ต้องเปลี่ยนแปลงโครงสร้างองค์กรต่างๆคราวนี้เราได้เสนอผ่านสภาขับเคลื่อนการปฏิรูปประเทศไปแล้วหลายเรื่องด้วยกันอย่างเสริมสร้างชุมชนเข้มแข็งเราได้เสนอเรื่องการปฏิรูปแหล่งน้ำชุมชนขนาดเล็กให้เป็นระบบซึ่งจริงๆแล้วก็มีหลาย10หน่วยงานที่ทำกันอยู่แต่เราเน้นเฉพาะน้ำที่อุปโภคบริโภคแล้วก็เป็นระบบให้มีเป็นเอกภาพในเชิงบูรณาการกำลังจะทำเรื่องเกี่ยวกับเรื่องชาติพันธุ์ต่างๆชาวชนกลุ่มน้อยที่ไม่มีสิทธิต่างๆของประเทศไทยกำลังเสนออีกประมาณอาทิตย์หนึ่งส่วนเรื่องคณะกรรมการรองรับผู้สูงวัยและผู้ด้อยโอกาสนั้นเนี่ยเราได้ผ่านเรื่องพัฒนากฎระเบียบข้อบังคับองค์การบริหารส่วนท้องถิ่นเพื่อให้เหมาะให้สอดคล้องกับการดำเนินงานขององค์การบริหารส่วนจังหวัดเพราะมิฉะนั้นแล้วเวลาจ่ายอะไรต่างๆแล้วมันจะผิดระเบียบและกำลังจะทำเรื่องต่อไปคือพัฒนาศักยภาพศูนย์พิการของประเทศไทยในขณะเดียวกันก็จะมีเรื่องการขับเคลื่อนต้นแบบงานบูรณาการเพื่อการพัฒนาคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุคืออันนี้อาจจะเป็นการแก้ไขกฎหมายเพื่อให้ผู้สูงอายุสามารถจะทำงานได้นะครับ2เรื่องที่เรากำลังจะเข้าสู่การพิจารณาของผู้สูงวัยสำหรับคณะแรงงานและคุ้มครองผู้บริโภคเราได้ผ่านไปแล้ว1เรื่องก็คือเรื่อง One Stop Service คือแรงงานข้ามชาติซึ่งไปถึงวิปสปท.แล้วผ่านสภาขับเคลื่อนไปแล้วไปถึงวิป3ฝ่ายแล้วทางวิป3ฝ่ายกำลังให้เราประสานงานประมาณ6กระทรวงเรานัดมาวันศุกร์ที่17นี้ทั้งหมดเพื่อให้ได้ข้อสรุปที่ดีแล้วไม่ต้องผ่านสภาขับเคลื่อนผ่านเข้าวิป3ฝ่ายเลยในขณะเดียวกันก็จะมีข้อมูลต่างๆเกี่ยวกับคนต่างด้าวซึ่งจะเสนองานทางด้านคณะแรงงานและคุ้มครองผู้บริโภคทางด้านควิกวินซึ่งเราก็พยายามเปิดประเด็นเรื่องโทรศัพท์เคลื่อนที่เป็นวินาทีซึ่งสามารถจะทำให้ผู้บริโภคได้รับความเป็นธรรมขณะนี้ก็ได้รับการตอบรับค่อนข้างดีคิดว่าไม่นานเกินรอทางผู้ประกอบการน่าจะอนุโลมเพราะว่าระบบต่างๆมันสอดคล้องไปหมดเราได้ดำเนินการต่อเนื่องจากสปช.ที่ทำอยู่แล้วในเรื่องของการรณรงค์ป้องกันการอุบัติเหตุที่เรามีความสูญเสียมากมายในทางสังคมไม่ว่าจะเป็นอย่างเรื่องเทศกาลหยุดยาวๆเรามีการเสียชีวิตกันมากในขณะนี้จากมกราถึงพฤษภาเนี่ยประชาชนคนไทยเสียชีวิตจากอุบัติเหตุไปเกือบ 5,000 รายซึ่งถือว่าสูงมากเป็นอันดับ2ของโลกซึ่งเรื่องนี้ต้องทำกันอย่างต่อเนื่องเราได้มอบให้ทางพลตำรวจเอกไตรรัตน์ อมาตยกุลซึ่งเป็นหัวหน้าในบรสำนักและก็เป็นกรรมธิการคณะนี้ดูแลเรื่องนี้ต่อไประยะยาวเลยแม้กระทั่งจะสิ้นวาระของสปท.แล้วเรื่องนี้ก็ยังคงทำอยู่เพราะเราคิดว่าต้องรณรงค์อย่างต่อเนื่องไม่ฉะนั้นแล้วมันก็จะมีปัญหาในระยะยาวซึ่งเป็นความสูญเสียมากๆแต่ละปีเพราะคนที่เสียชีวิตนี่มันจะอยู่ระหว่าง20 ถึง 50ซึ่งอยู่ในวัยทำงาน